ถึงบูธของ IT50 ครับผมใช่ครับมีโน้ตบุ๊กมากมายเหมือนเดิมแน่นอนว่าตอนนี้เราแบบว่าแนะนำรุ่นนี้หน่อยรุ่นนี้แบบว่าเด่นมากใช่เขาบอกว่ารุ่นนี้เขาเด่นมากจริงนะครับใช่ครับเป็นรุ่นไหนครับไหนพาชมหน่อยรุ่น HP G42 358 TX รุ่นนี้มันดีไงครับเนี่ยรุ่นนี้มันดียังไงเราไปถามพี่เขาเลยดีกว่าครับรุ่นนี้มีจุดเด่นไงบ้างครับพี่จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็ CPU จะเป็น Core i5 หรือ Core i5 ครับผมสปีดของมันจะอยู่ที่ 2.53 คือบูทก็ได้ประมาณ 2.8 เลยแล้วก็แรมมาได้2จิกอันนี้เราฟรีให้อีก2จิกเป็น4เลยเป็น4เลยนะเป็น4จิกเลยเต็มแม็กเลยแล้วก็ท่านนี้ได้500จิกโอ้ครับผมการ์ดจอก็เป็น ATI 5470ตัวนี้สปีดจะอยู่ที่1จิกเลยเป็น DDR3 นะครับแล้วก็ส่วนบอดี้จะเป็นตัวแมกนีเซียมเคลือบให้2ชั้นกันรอยขีดข่วนตัวนี้นะครับผมใช่ครับผมนี่แตกตกไม่แตกครับตอนนี้ถึงแตกก็มีประกันเสริมให้เป็นอินชัวรันให้ถือว่าสุดยอดมากแน่นอนเลยมีอินชัวรันให้ส่วนของแถมที่เราจัดมาให้ก็จะเป็นเซตตามนี้เลยครับผมมีเมาส์มีพัดลมระบายความร้อนซิลิโคนกันรอยแล้วก็มีชุดน้ำยาความสะอาดให้มีตุ๊กตาเช็ดหน้าจอมีนาฬิกาให้แล้วก็อีกอันนึงก็คือปรินเตอร์ครับเป็นall in oneเลยของ HP เลยครับผมอันนี้สำคัญเลยนะครับมีเฉพาะ IT50 เท่านั้นเฉพาะที่นี่เท่านั้นใช่อันนี้ต้องมาที่นี่เท่านั้นใช่ที่อื่นนี่ไม่แถมขนาดใช่เพื่อนๆคนใดสนใจแวะมาที่นี่ได้นะครับ IT50 ครับยอดมากครับตอนนี้เรามาถึงบูธของ Samsung ครับเป็นอีกบูธหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับใช่ไม่ควรพลาดเลยมากมายโปรโมชั่นเพียบต้องไปดูกันว่าจะมีอะไรที่เป็นถูกใจบ้างเราไปดูตัวจริงดีกว่าไปดูกันได้ครับโอเคครับเข้ามาถึงบูธของ Samsung ครับผมในบูธของเมาส์ปุ๊บได้มีโน้ตบุ๊กดีๆมากมายหลากหลายราคาเช่นเคยไหนวันนี้แนะนำรุ่นไหนที่ร้านนี้เป็นรุ่นแนะนำเมื่อกี้ลองสอบถามดูแล้วเขาแนะนำว่า RF 501เด่นที่สุดในตอนนี้เด่นที่สุดของบูธนี้เลยเราไม่รู้ลองไปถามพี่กันดีกว่ามีอะไรดีกันบ้างครับพี่ตั้งรุ่นนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างถ้าเป็นตัวนี้นะครับวัสดุเขาจะทำด้วยจากเป็นโพลิเมอร์นะครับตัดได้ไหมเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับก็คือความร้อนทุกอย่างของในตัวเช่นการเปิดทำงานเนี่ยตัวเครื่องของซัมซุงเนี่ยดีอย่างคือจับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนใช่แล้วก็ตัวพอร์ตพวกนี้จะมีพอร์ตพิเศษก็คือเป็นพอร์ต USB 3.0 นะครับให้2พอร์ตเลยแล้วก็ USB ธรรมดาอีก2พอร์ตก็เป็น4พอร์ตเลยซึ่งการทำงานของพอร์ต USB เนี่ยถ้าลูกค้านะครับใช้ external hard disk หรือว่า external DVD ที่เป็นพอร์ต 3.0 ครับการทำงานก็จะเร็วกว่า 2.0 ธรรมดาถ้าเอาตัว 2.0 ธรรมดาไปใช้กับตัว 3.0 เนี่ยมันก็จะช้าวิ่งแค่ 2.0 ครับส่วนในตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็หน้าจอก็เป็น LED นะครับ15 นิ้วทุกอย่างเป็นแมกนีเซียมอลลอยหมดทุกอย่างนะครับผมพิเศษตัวนี้ก็คือปุ่มวอลลุ่มสามารถเปิดปิดตรงหน้าจอได้เลยไม่ต้องใช้ฟังก์ชันเสริมต่างๆอะไรต่างๆเลยแค่กดปิดอย่างเช่นเราดูหนังในที่ทำงานนะครับเปิดเพลงเสียงดังแล้วเจ้านายเดินมาปุ๊บปิดไปเลยปิดได้เลยใช่ครับเวลาเราไปทำงานกันครับสะดวกสบายมากๆใช่แล้วส่วนไวเลสเราถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไวเลสไปว่าจะเปิดก็เปิดทางนี้ได้เลยแบบครบครันใช่ความสะดวกเรามากขึ้นใช่ครับฟังก์ชันแน่นอนกดนี่เลยทีเดียวใช่และดีอย่างคือหน้าจอ15 นิ้วก็จะมีปุ่มคีย์บอร์ดตัวเลขให้แอบด้วยใช่ใช้ตัวนี้เลยใช้ตัวนี้สบายครับก็เหมือนคีย์บอร์ดจริงเลยใช่โอเคแล้วก็มีของแถมอะไรบ้างครับก็ของแถมของ Samsung ก็จะเป็นเสื้อทีเชิ้ตหรือจะเป็นพวงกุญแจคีย์บอร์ดพวงกุญแจไฟฉายให้นะครับแล้วก็มีผ่อน 0% ได้ทุกอย่างครับผมก็จะมีพวก Eon Citibank KTC พวกนี้จะผ่อน 0% 6 เดือนถ้าเป็น KTC ถ้าเป็นกรุงศรีก็จะได้10 เดือนเต็มเฉพาะในงานเท่านั้นใช่ไหมครับใช่ครับใช่ยอดจริงๆน่าสนใจมากไม่ได้ต้องมาซื้อที่นี่ใช่ครับมากมายแล้วก็จะสามารถได้ซื้อ external DVD ที่ไว้สำหรับใช้แยกต่างหากได้ราคาพิเศษ990 บาทครับฟรีเลยใช่ครับไม่ต้องแวะมาที่นี่โอเคเพื่อนๆคนใดสนใจแวะมาได้ใช่ครับเราคุกเท่านั้นดีจริงครับ
ของ Lenovo ครับ ที่นี่แบบว่าต้องหน้าตาอย่างนี้ถึงจะเข้ามาได้หรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับ ใครๆก็มาได้ จริงนะครับ แน่นอนครับ แสดงว่าโน้ตบุ๊กนี่หรูมากดูท่าถือของ ครั เรา บแล้วทำไมผมต้องเอามือทำตามเขาด้วยล่ะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องลองเอามือออกดู โอเค เพราะว่าหน้าไม่ให้ โอเค ต้องลองไปดูดีกว่าว่าในนั้นมันจะมีโน้ตบุ๊กอะไรน่าสนใจบ้าง ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง เข้าไปดูกันข้างใน ครับผมไปครับ ค้นหาในเรื่องของเส้นทางได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะคะ เราไปแอบดู พร้ กั อน มทั้งสปีด ว่าเธอกำลังแจกอะไรกันอยู่ ที่จะให้คุณนะ ต้ คะ องไปดูครับ These scars, what I want you to want, what I want you to feel. But it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So let go, watching you turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not. วันนี้เลย วันนี้เลยครับ โทรหาแม่ก่อน จะโทรหาแม่ ตัวไหนกดเลย จากโทรศัพท์แบล็คเบอร์รี่ครับวันนี้ จริงครับต้องมาตรงนี้เท่านั้น ครับ เจออย่างนี้ยืนอยู่นะครับ ไอ้ แล้วกดได้ไหมกด คี ได้ ย์ ไห บ ม อร์ดคีย์บอร์ดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ต้องถอดออกครับ ถอดออกแล้วครับ จริงครับ เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ได้ โอเคครับ โอเคครับ A little bit insecure, a little unconfident. Cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make sense. อ้าวแม่โอ้ยจบแล้ววันนี้อยู่กันดึก ดึกแล้วครับ ที่ไปเอามาให้ดูนี่มันยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แค่น้ำจิ้ม ใช่ที่อยากรู้แบบว่ามีอะไร เยอะกว่านี้ต้องเข้ามาดูที่งาน ใช่ ผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆน่าจะเข้ามาดูกันมากกว่านะครับ เพคนมันจะเยอะมาก ใช่ ต่อจากนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกัน ใช่ แต่ก่อนกลับบ้านเราต้องช่วยกันเก็บโต๊ะ เพราะกินข้าวไม่ได้จ่ายตังค์ ถูกต้องครับ โอ้โหแย่เลย โอกาสหน้า ไม่ใช่เก็บโต๊ะ ได้ ครับ น่าเจอกันใหม่ นี่เก็บโต๊ะยังไม่พอนะเดี๋ยวต้องถูพื้นอีกนะเนี่ย จริงเหรอครับ เออ คุณถูนะครับ ครับ ผมไม่ถู ครับ ผมกลับแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ